คนที่ลดความอ้วนได้ผลทำ4ข้อนี้ What they don't know is the bullshit, the drama, the guns, the armor, the city, the farmer, the babies, the mama, the papa. ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าแนวทางการลดความอ้วนมันมีเยอะมากนะครับแต่คนที่ลดความอ้วนได้ผลและรักษาผลลัพธ์ไปได้นานเขาทำ4ข้อนี้ครับข้อแรกนะครับคือเรามักจะต้องนะครับสังเกตตัวเองว่าเรากินอะไรบ้างหรือว่ารู้ตัวอย่างน้อยๆนะครับว่าเราทำอะไรกินอะไรในแต่ละวันครับเพราะข้อนี้นะสำคัญมากนะครับมันจะเป็นตัวแปรให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินถูกทางได้ลองนึกภาพดูนะครับว่าถ้าเรากินสเปะสปะแล้วไม่รู้เลยว่ากินอะไรบ้างเนี่ยนะครับการที่เราจะไปปรับตัวหรือว่าเปลี่ยนพฤติกรรมเนี่ยก็ค่อนข้างยากเพราะเราไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างดังนั้นนะครับข้อที่1คือเราต้องรู้ตัวครับข้อที่2คือเราต้องฟังเสียงร่างกายนะครับลองนึกภาพดูนะครับว่าบางครั้งเนี่ยจิตใจเราอยากจะลดไขมันลดความอ้วนได้เร็วๆใช่ไหมเราไปทำสูตรที่มันยากๆคาร์ดิโอทุกวันนะครับแต่เราลืมฟังเสียงร่างกายของเราก็จะเหนื่อยล้านะครับพอเหนื่อยแล้วก็ล้าเนี่ยนะฮะมันก็หนีไม่พ้นนะครับบางครั้งเราก็ตะบะแตกเราก็กลับมากินแหลกเหมือนเดิมดังนั้นนะครับฟังเสียงร่างกายด้วยนะครับว่าเราหิวหรือเปล่าถ้าหิวไปหาของกินที่มีประโยชน์กินอย่าอดนะครับถ้ารู้สึกว่าเหนื่อยพักก่อนนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเรารู้สึกว่าเรากำลังท้อเนี่ยจะได้เติมกำลังใจได้ครับข้อที่3คือการจดบันทึกนะครับถ้าเราไม่จดบันทึกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าเราทำอะไรรู้สึกอย่างไรบ้างดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องจดบันทึกนะครับในแต่ละสัปดาห์หรือแต่ละวันได้ก็ดีนะครับก็คือว่าในสัปดาห์นี้เรากินอะไรบ้างคร่าวๆก็ได้นะครับสัปดาห์นี้เราออกกำลังกายอย่างไรบ้างและที่สำคัญนะครับจดบันทึกว่าเรารู้สึกอย่างไรกับสูตรการกินและการออกกำลังกายนั้นมันทำให้เราเหนื่อยเกินไปไหมนะครับทำแล้วรู้สึกว่าได้ผลหรือเปล่าสิ่งที่หลายคนทำผิดนะครับคือจดบันทึกกับน้ำหนักตัววันจันทร์น้ำหนัก80วันอังคาร81วันพุธ82นะครับแล้วก็วันพฤหัสลดลงมาอะไรอย่างเงี้ยนะฮะการจดแต่น้ำหนักตัวไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับเพราะลองนึกภาพดูสมมติปีหน้านะฮะเราย้อนกลับมาดูจะเห็นแค่กราฟน้ำหนักตัวขึ้นลงไม่รู้ว่าข้างในเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแต่ถ้าเราจดบันทึกพฤติกรรมการกินการออกกำลังกายความรู้สึกนะครับและผลลัพธ์ในเชิงของนะครับความรู้สึกของเราเนี่ยเราสามารถจะรู้ได้ว่าอ๋อโอเคออกกำลังกายแบบนี้รู้สึกดีออกกำลังกายแบบนั้นรู้สึกเหนื่อยเกินไปแบบนี้เป็นต้นครับและข้อที่4สำคัญมากนะครับการจดบันทึกที่ดีคืออะไรมั้ยคือการจดบันทึกในที่เราคุ้นเคยและง่ายนะฮะอย่าไปโหลดแอปใหม่ๆอะไรมาเยอะนะครับลองสังเกตตัวเองก่อนว่าเรามักจะใช้แอปอะไรยกตัวอย่างของผมเนาะผมใช้ Calendar นะครับก็คือแอปปฏิทินง่ายๆนี่แหละครับเราก็เอาไปใส่ไปเลยในปฏิทินว่าเฮ้ยตอนเช้าเรากินอะไรบ้างนะครับในช่วงที่เรากำลังลดไขมันอยู่หรือว่านะครับใส่ตารางออกกำลังกายเข้าไปแล้วบางทีเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะจดบันทึกล่วงหน้าได้ด้วยว่าสัปดาห์หน้าเราจะออกกำลังกายอย่างไรบ้างการจดบันทึกนะครับในสถานที่ต่างๆเช่นในโน้ตโพสต์อิทในปฏิทินเนี่ยจะช่วยให้เราจำได้ครับแก๊งดูจบอย่าลืมนะครับถ้าใครที่มีคำถามสามารถคอมเมนต์เข้ามาอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามซีรีส์ Fat Loss Series นะเราจะคำถามต่างๆและเรื่องราวการลดไขมันเนี่ยนะครับมาเล่าให้ฟังทุกสัปดาห์เลยครับส่วนใครที่อยากได้แนวทางการลดไขมันเพิ่มกล้ามฟิตหุ่นนะครับอย่างถูกวิธีเนี่ยนะอย่าลืมติดตาม Fit Junction นะครับหรือว่าทักเราเข้ามาทาง Line @Fit Junction นะครับเรามีโปรแกรม e-book แล้วก็มีคอร์สออนไลน์กับออนไลน์โคชชิ่งเนี่ยนะครับช่วยให้คุณลดไขมันฟิตหุ่นอย่างถูกวิธีครับ